สวัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะกันครับในวันนี้เป็นวัสดุเป็นไม้ติ่มนะครับเนี่ยนำกลับมาใช้งานกันมันมีให้เลือกใช้ทั้งสีธรรมชาติสีธรรมดาครับเนี่ยครับผมอันนี้ใช้ความยาว114มิลนะครับผมเนี่ยนำมาทำเป็นขาตั้งวางกระถางต้นไม้กันนะครับผมเนี่ยครับผมติดตามชมกันนะครับผมเนี่ยวัสดุเหลือใช้ใกล้ตัวนะครับผมเนี่ยครับ